ครับสวัสดีครับเนี่ยเหมือนเราอยู่ในตู้กระจกเลยครับผมตู้ปลานะครับผมตอนนี้อันนี้คือปะการังสมอครับผมแล้วก็ฝูงปลาเล็กปลาน้อยสีสันสวยงามนะครับผมใต้ท้องทะเลมีอะไรให้เราดูอีกเยอะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปดูปลาการ์ตูนนะครับผมปลาการ์ตูนน้องปลาการ์ตูนอีกชื่อคือปลานิโมนะครับผมมันอยู่ที่ดอกไม้ทะเลนะครับดอกไม้ทะเลที่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับปลาการ์ตูนอยู่คู่กับดอกไม้ทะเลครับผมสวยงามมากครับผมปลาการ์ตูนสองตัวครับผมอยู่คู่กันครับเยอะมากครับผมครับผมเดี๋ยวค่อยลงมาให้ดูเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ